Welcome aboard. We're about to show you the safety features of this Emirates flight and we need your full attention. เรียนผู้โดยสารดิฉันฟ้าใสในนามของทีมเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการของสายการบิน Emirates Airlines เที่ยวบินที่ EK 372ซึ่งจะเดินทางไปยังกรุงเทพประเทศไทยเราจะใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ5ชั่วโมง40นาทีที่ระดับความสูง 39,000 ฟุตหากท่านต้องการความช่วยเหลือใดๆโปรดแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบด้วยค่ะขอบคุณค่ะ Hello everyone, welcome back to Farlin 4 EP2. This episode I will show you what we do after takeoff. معنا اليوم رجاء عدم تردد في طلب المساعدة مني أو من أحد أفراد الطاقم وشكرا. หลังจากสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงแล้วลูกเรือก็ได้เวลาเริ่มงานค่ะลูกเรือจะทำการเปลี่ยนชุดและเปลี่ยนรองเท้านะคะซึ่งชุดเนี่ยเราจะเรียกว่า waistcoat หรือว่าชุด service นั่นเองค่ะรองเท้าจากที่ใส่ส้นสูงเราจะเปลี่ยนเป็น flat shoes หรือรองเท้าส้นเตี้ยเพื่อสะดวกต่อการบริการบนเครื่องบินถอดบัตรประจำตัวพนักงานเก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็เริ่ม settle in duty ทันทีเลย settle in duty หมายถึงเตรียมความเรียบร้อยก่อนที่เราจะเริ่มเซอร์วิสค่ะอาทิเช่นเสิร์ฟน้ำให้ผู้โดยสารติดตั้ง Baby Bassinet ให้กับผู้โดยสารที่เดินทางมากับเด็กเล็กและมีน้ำหนักไม่เกิน11กิโลกรัมรวมไปถึงการตอบคอเบลของผู้โดยสารด้วยค่ะลาลูกเรือก็จะทำการจัดคัสเพื่อทำเซอร์วิสแรกกันค่ะ We do the light bite service. การทำเซอร์วิสนั้นขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เรา take off และความยาวของไฟลท์ว่าเราจะเริ่มเตรียมเซอร์วิสอะไรบ้างกรุงเทพวันนี้เรามีทั้งหมด2เซอร์วิสนะคะวันนี้เราเริ่มต้นด้วยไลท์บายซึ่งเป็นแซนด์วิชและเครื่องดื่มร้อนและน้ำผลไม้ค่ะฟ้าเลยต้องทำการเตรียมชาและกาแฟและนมเพื่อเพียงพอต่อจำนวนของผู้โดยสารทั้งคาบินค่ะคาร์ทที่เราจัดเตรียมนั้นเราจะแบ่งเป็นคาร์ทละ1คนและเราก็จัดเตรียมของในคาร์ทด้วยตนเองวันนี้ฟ้าใสทำงานคนเดียวค่ะเพราะว่าทำงานด้านบนเนี่ยลูกเรือน้อยเลยต้องเสิร์ฟ1คนต่อ1คาร์ทเซอร์วิสนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับไลท์สแน็คค่ะเพราะฉะนั้นก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วเพื่อนๆอยากฟังเสียงเพราะๆของฟ้าใสเวลาเสิร์ฟผู้โดยสารไหมคะมาลองฟังกันดีกว่ามีอะไรบ้างคะชากาแฟน้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลนะคะ ค่ะขอน้ำส้มค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ อันนี้เป็นอะไรบ้างคะเป็นแซนด์วิช โอเคค่ะ Hi Would you like anything to drink? จะสังเกตได้ว่าในขณะที่ฟ้าใสเสิร์ฟผู้โดยสารท่านข้างหน้าอยู่นะคะก็มีท่านด้านหลังเรียกกันใช้บริการเครื่องดื่มค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเรือจะต้องมี multitask ในการแบ่งฟังก์ชันและจดจำออเดอร์ของผู้โดยสารให้ถูกต้องด้วยค่ะ So we finished the first service. Yeah, we have another one which is lunch. It's lunch. Lunch. So now we do the clearance with the cart. และในระหว่างที่พวกเรากำลังจัดคาร์ทเพื่อไปเคลียร์คาบินนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจะสังเกตได้ว่าขณะที่กำลัง set up clearance card นะคะสัญญาณรัดเข็มขัดก็ดังขึ้นค่ะลูกเรือต้องทำการ secure cabin โดยบอกให้ผู้โดยสารทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองเพราะการตกหลุมอากาศแบบหนักๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะเราสามารถลอยไปบนอากาศได้เลยการทำ clearance card ก็คือการเก็บกวาดนั่นเองค่ะเราจะมีถุงที่เรียกว่า gray bag และรถที่เข็นไปตามทางเดินเพื่อเก็บขยะที่ผู้โดยสารทานเสร็จแล้วค่ะและลูกเรือก็ต้องทำการเช็คห้องน้ำบนเครื่องบินทุกๆ30นาทีเพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็จะมาทำความสะอาดห้องน้ำนะคะก็คือ clean the toilet it's another duty that we have to do so make sure the toilet is clean this one is unacceptable pick it up here we go yeah mirror for the faces oh yeah alreadyการเช็ค lavatory ก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ที่ลูกเรือต้องทำนะคะเราเช็คทั้งเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยค่ะเพราะผู้โดยสารบางท่านเนี่ยชอบแอบไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำค่ะเพื่อนๆและในห้องน้ำจะมีเครื่องดักจับควันอยู่นะคะถ้าใครแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนไปทั้งเครื่องบินเลยจ้ะและลูกเรือก็จะวิ่ง4x100เปิดประตูห้องน้ำคุณพร้อมถังดับเพลิงค่ะนอกจากนี้เราก็จะเติมทิชชู่ทั้งทิชชู่เป็นแบบม้วนและทิชชู่ที่เช็ดหน้าในเครื่องให้เต็มอยู่เสมอและให้ห้องน้ำมีกลิ่นหอมน่าใช้ค่ะ
แต่อันนี้ไม่รวมถึงห้องน้ำที่ทิ้งอารยธรรมโบราณแบบหนักหนาสาหัสนะคะ อันนั้นเราจะปิดตายห้องน้ำจนถึงเราแลนดิ้งและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคลีนเนอร์นะคะลูกเรือจะไม่ขัดส้วมค่ะเพื่อนๆและหลังจากดูแลห้องน้ำเรียบร้อยแล้วฟ้าก็จะมาทำตำแหน่งดิวตี้ฟรีค่ะเนื่องจากวันนี้ฟ้าเป็นคนขายสินค้าปลอดภาษีประจำเครื่องเลยต้องมานับสต็อกเช็คสินค้ากันสักหน่อยเพราะว่าถ้าสินค้าเกิดสูญหายทางบริษัทจะหักจากเงินเดือนเราโดยตรงเลยค่ะคิดเอาง่ายๆแล้วกันค่ะเพื่อนๆในคาร์ดนั้นน่ะมีมูลค่าทั้งหมดมากกว่า 300,000 บาทถ้าฟ้าใสทำสิ่งของหายไปสัก3อย่างก็คงจนไปทั้งเดือนเลยล่ะค่ะและด้วยเหตุนี้เองแหละค่ะลูกเรือจึงร้องยี้กับตำแหน่งดูตี้ฟรีที่ต้องรับผิดชอบเพราะมันเป็นเงินมากโขอยู่เลยนะแต่ถ้าเราขายของได้เราจะได้ 10% จากยอดทั้งหมดของที่เราขายได้ในไฟล์นั้นๆค่ะมันก็ไม่ได้ยากซะทีเดียวนะถ้านับของตรงถูกต้องเราก็ได้เงินฟรีๆเป็นคอมมิชชั่นไว้กินขนมขำๆเซตอัพดูตี้ฟรีคอร์ดประมาณนี้นะก็เอาแมกกาซีนวางไว้ข้างหน้าแล้วก็โปรโมชั่น Special Offer แนบไปเลยค่ะแล้วเราก็ทำการเดินคาร์ดไปทางคาบินเลยทำดูตี้ฟรีด้านบนนะคะจะมีความสะดวกสบายอยู่สักหน่อยเพราะว่าคาร์ดเนี่ยจะอยู่ด้านบนชั้น 2 ของเครื่องฟ้าใสเลยไม่ต้องนำคาร์ดลงลิฟต์ไปเพื่อนับสต็อกค่ะและเราก็จะเริ่มเดินจาก Economy ไปถึง Business Class จนสุดที่ Business Class Galley แต่ถ้าว่าวันนี้โชคไม่ดีขายไม่ได้เลยสักอย่างจาก Duty Free เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำ We Care กันนะคะขั้นตอนนี้จะเป็นการ refreshness ให้ผู้โดยสารด้วยการเสิร์ฟน้ำและน้ำผลไม้และขนมขบเคี้ยวค่ะเราจะแบ่งเป็น cabin to cabin นะคะส่วนฟ้าใสจะทำด้านขวามือและลูกเรืออีกท่านหนึ่งจะทำด้านซ้ายมือสลับกันค่ะขั้นตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของพาร์ทที่เราเรียกว่า We Care ค่ะ We Care Passenger and We Care for the othersการเสิร์ฟน้ำให้ผู้โดยสารถือเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าบนเครื่องเนี่ยมันแห้งมากเลยแล้วถ้าเราไม่ดื่มน้ำเนี่ยเราอาจจะเป็นลมได้ค่ะและในขณะที่เราเสิร์ฟน้ำให้ผู้โดยสารหากท่านต้องการดื่มเครื่องดื่มอย่างอื่นที่นอกเหนือจากในถาดที่เรามีก็สามารถ request ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟให้หลังจากเสร็จ We Care เรียบร้อยแล้ว What's that? Pineapple Apple, mango. mango แหมผู้โดยสารคนนี้ถามเยอะจังเลยนะคะ จะดื่มก็ดื่มล้อเล่นค่ะคุณมาร์กนั่นเองค่ะนางกวนประสาทชะนีวีแคสเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีคัพนูโดลส์ระหว่างเซอร์วิสถ้าผู้โดยสารเดินทางที่เป็นไฟลท์แถบประเทศเอเชียเนี่ยเราจะมียำเสิร์ฟให้ท่านด้วยนะคะแต่ทว่าต้องขอระหว่างจบเซอร์วิสไปแล้วนะคะสาเหตุที่เราไม่เสิร์ฟมาม่าพร้อมอาหารหลักเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเวลาที่เราเริ่มเซอร์วิสเนี่ยลูกเรือจะยุ่งหัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อตเลยล่ะเพื่อนๆก็ต้องขอให้ท่านผู้โดยสารอดใจรอนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องเตรียมแบบถ้วยต่อถ้วยนะคะแต่ถ้าจบเซอร์วิสไปแล้วสามารถเรียกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะรสชาติที่แนะนำก็คือต้มยำกุ้งอร่อยเหาะแบบสุดๆไปเลยแต่สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเราก็มีรสผักและรสไก่มาให้เลือกทานนะคะหลังจากจบเซอร์วิสแรกไปแล้วเราก็มีเวลาพอหายใจหายคอนิดนึงนะคะและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งของงานที่เราทำบนไฟลท์เลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามขอให้เรารักในสิ่งที่ทำและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดค่ะเรายังมีเซอร์วิสที่ 2 ที่รอเพื่อนๆติดตามอยู่ในเอพิโซดหน้าอย่าลืมกด subscribe ไลค์และแชร์ให้ฟาลินฟ้าด้วยนะคะเจอกัน EP 3 ค่ะบ๊ายบาย